เครื่องมันดังลมบ่ายลมไม่ได้เลยมันเย็นพอบ้านเนี่ยคนมาใหญ่มากแล้วเอาเสียงแดงเนี่ยมันจะแลบแล้วเราดีจังนอนตัวเดิมห้องเนี่ยร่างกายเราเจ็บแดดบ้างจะได้มีแรง